จริงของคือมันขยับแขนจริงแล้วแล้วทำไมต้องเข้าในถ้ำด้วยอ่ะเฮ้ยก็จะตกใจปะเนี่ยเฮ้ยพี่ไม่ไฟดับวะโอ้คือไงเป็นมุกจริงปะอะไรมาเนี่ยนี่อะไรอะกลัว